โอ้โหคันนี้หวนดีพี่น้องนี่กำนันจัดให้ครับโอ้สุดจัดคันนี้จอดกินน้ำคุยกันก่อนจอดลงมาคุยกันก่อนไปหาที่จอดก่อน